สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมโตเกียวกูน Awakening นะครับเราหายกันไปประมาณ1 อาทิตย์ท้วนเลยนะครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็สวัสดีปีใหม่แล้วก็แฮปปี้นิว e ย r ทุกท่านนะครับที่ดูหรือไม่ดูก็ตามเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่นะครับแล้วที่ผมหายไปเนี่ยก็ค่อนข้างติดธุระเนาะแต่ว่าพอหายไปแล้วก็ได้คิดคอนเทนต์มาคอนเทนต์หนึ่งนะครับเราอยากรู้ว่าตัวละคร นะครับรุ่นเดอะที่เคยเก่งในเมตาเนาะก็คืออาริมะแสงเนี่ยถ้าเล่นกับทีมยุคใหม่เนี่ยมันจะยังคงเล่นได้ไหมนะครับเราอยากรู้เนาะแล้วก็เป็นการเตรียมพร้อมในการเตรียมตัวรออาริมะใหม่นะครับที่จะเข้ามาเนาะเพราะว่าเซิร์ฟต่างชาติเนี่ยใช้อาริมะใหม่เล่นกับอาริมะแสงเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็มาถือว่าเป็นการรีวิวอาริมะแสงไปเลยละกันนะครับ แต่ผมว่าตัวมันเนี่ยน่าจะเล่นยากแหละเล่นได้แต่อาจจะเล่นยากเนาะถ้าไม่ใช่คนที่บ้านโตเนี่ยน่าจะเล่นยากนะครับมาเริ่มกันที่ลูกบอลก่อนเลยนะครับลูกบอลเนี่ยก็คือเมื่อตัวเองอยู่ในสนามนะครับฝ่ายเราเนี่ยจะได้รับโล่นะครับขออภัยครับเมื่อเราได้รับโล่เนาะจะสุ่มลบเอฟเฟกต์ดีบัฟ1อันนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาของโล่เนี่ยดาเมจที่สร้างเพิ่ม 12%นะครับ แล้วก็เมื่อเริ่มรอบฝ่ายเรานะครับจะเพิ่มเจาะเกาะให้2%สูงสุด3 ชั้นนะครับก็คือ3เทิร์นจะเต็ม6%นะครับแล้วก็ถ้าโล่หายเนี่ยไอ้บัฟตรงนี้จะหายไปนะครับต้องพยายามเลี้ยงโล่นะครับต่อไปไปดูเอฟเฟกต์กดการ์ดนะครับสร้างดาเมจกระแทกขั้นยอดนะครับเท่ากับ375%ให้กับศัตรูทุกตัวนะครับกระแทกขั้นยอดก็คือมองข้ามการป้องกันเนาะแล้วก็มองข้ามอัตราบล็อกด้วยแล้วใช้เสร็จเนี่ยก็ลดอัตราบล็อกด้วยทำให้เพื่อนเนี่ยตีแรงด้วยนะครับ30%นะครับ2เทิร์นเอฟเฟกนะครับสังเกตว่าเอฟเฟกมันจะน้อยๆนะไม่เหมือนตัวใหม่ๆที่มันจะยาวๆนะครับมาเริ่มกันที่0 ดาวนะครับถ้าเอฟเฟกได้รับดาเมจถึงตายครั้งแรกนะครับเราจะค้างเลือดไว้ที่1เนาะก็คือเป็นอมตะ1เทิร์นนั่นแหละครับแล้วก็ดูดซับดาเมจนะครับที่ได้รับนะครับ1 รอบแล้วก็เมื่อเริ่มรอบฝ่ายเรานะครับจะมอบโล่ให้ตัวเองนะครับตามดาเมจที่ดูดซับเนี่ย100%นะครับแล้วก็สร้างดาเมจเนี่ย260%ให้กับศัตรูนะครับ1ทำได้1 ครั้งต่อ1เกมนะครับ เอาไว้เอฟเฟกต์1 ดาวนะครับเมื่อตัวเองสร้างดาเมจนะครับจะสร้างโล่เนาะเท่ากับจำนวนดาเมจเนี่ย20%นะครับให้กับฝ่ายเรา2เทิร์นนะครับมันสามารถคอมโบกับเอฟเฟกต์0 ดาวได้นะครับผมต่อไปเอฟเฟกต์3 ดาวนะครับเมื่อเริ่มรอบฝ่ายเราจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มเบสสแตท4%ให้กับตัวละครที่มีโล่นะครับของฝ่ายเราเนี่ยสูงสุดได้4ขั้นนะครับก็คือ16%อ่ะ คือตัวมันเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่เก่าแล้วถ้าจะกลับไปปั้นเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สังเกตว่า CP เนี่ย207,000นะครับแต่ว่าตัวอื่นใน ID ที่เป็นตัวดาเมจเนี่ยจะอยู่ที่208,000เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้เวล350นะครับผมดาวเราอัพเป็นทิปเปิลเอสแล้วนะครับส่วนเรื่องการอัพดาวเนี่ยไม่มีการหลุมดำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นเนี่ยหรือทำสะสมเนี่ย6 ดาวมันก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ได้ทำให้จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นนะครับ ขอบเขตเลเวลเราอัพแค่เลเวล9เนาะเพราะไม่ใช่ตัวดาเมจหลักนะครับเซลล์ประจำตัวเราใช้เป็นเซลล์ประจำตัวนะครับก็คือเพิ่มเบสสแตทของ CCG นะครับ12%นต์นะครับเมื่อตัวเองเนี่ยสร้างดาเมจนะครับหากตัวเองเนี่ยมีโล่อยู่นะครับจะสร้างดาเมจเพิ่มเติมนะครับตามค่าพลังโจมตีของอาริมะเนี่ย30%นะครับแล้วก็ในช่วงที่ตัวเองกลางโล่เนี่ยจะรับดาเมจแทนเพื่อน50%นะครับ ออฟลองเนี่ยเป็นคอนออฟลองที่อวยพลังโจมตีล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น CP มันจะค่อนข้างสูงเนาะถ้าใส่เซลล์ประจำตัวแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ติดท็อป10อยู่ดีนะครับแล้วก็อันอื่นเนี่ยเราใส่เป็นออฟลองโจมตีหมดเลยนะครับผมส่วนศักยภาพนะครับเราใส่เป็นเซตดาเมจเนาะก็คือโจมตีก่อน3เมตรทุบ4เมตรแล้วก็ลด2เมตรนะครับส่วนแท็กติกเนี่ยเราไม่ได้ใช้แท็กติกแดงเนาะเราขี้เกียจย้ายนะครับเราก็ใช้เป็นแท็กติกปกตินะครับผมประมาณนี้ ก็ทีมมันเนี่ยจะเป็นรูปแบบนี้นะครับก็คือเป็นฮิเดะนะครับอาริมะสามตัวเลยนะครับแล้วก็อาร์มอนเนาะอาร์มอนเอามาเพื่อเก็บสแต็กนะครับให้อาริมะเขียวมันใช้แพสซีฟง่ายๆนะครับผมถ้าตัวอาริมะใหม่มาเนี่ยผมแพนว่าผมจะเอามาแทนอาร์มอนนะครับก็คือเป็นฮิเดะแล้วก็4อาริมะเลยนะครับผมมันเป็นทีมกลางโลเนาะใช้คำว่าเป็นทีมกลางโลแล้วกันเพราะว่าอาริมะเนี่ยมันกลางโลได้นะครับมันไม่ใช่ทีมอื่นเนาะ ถ้าทีมอื่นเนี่ยมันควรจะเป็นตัวอิวาโอะนะครับหรือไม่ก็ชินุฮาระเกาะแดงนะครับผมประมาณนี้เนาะเราไปกดกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยปีใหม่ใครไปเที่ยวไหนบ้างครับก็
ส่วนผมนี่วุ่นวายทั้งปีใหม่เลยนะครับผมตัวอ่ายินดีกับ CCG ด้วยนะครับผมด้วยความที่ว่าตัวใหม่มาเนาะผมมองว่าตัวมันเนี่ยน่าจะเก่งพอตัวนะครับน่าจะติดเมตาได้แน่นอนนะครับสำหรับ CCG อาริมะตัวใหม่นะครับผมโอ้หลุมดำดาเมจ1,400,000 1,200,000ก็ยังแรงอยู่นะครับแต่แค่ว่าถ้าเทียบกับตัวเมตานี่คือมันเทียบไม่ได้แล้วนะครับแต่ถามว่ามันแรงไหมมันก็คงแรงอยู่นะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่บ้านโตเนี่ยเอาไปเล่นก็คงจะลำบากนะครับเนาะคิดว่าตัวที่แบกทีมสุดท้ายยังไงก็คงเป็นอาริมะเขียวนะครับเพราะดาเมจจากพาสซีฟของอาริมะเขียวเนี่ยมันแรงนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าตัวของอาริมะแสงเนี่ยมันมีการหลุมดำเนาะหรือได้เซลล์อันที่2มาแล้วก็เป็นเซลล์ที่สามารถเสกการหลุมดำให้ได้เนี่ยตัวมันจะเก่งขึ้นนะครับเพราะว่าการที่ตัวมันโดนใบโดยเอฟเฟกต์การ์ดเนี่ยแล้วเวลาใช้การ์ดเนี่ยดาเมจมันหายค่อนข้างเยอะนะครับผมคิดว่าเมื่อกี้ที่เราสร้างดาเมจ1,400,000เนี่ยถ้าเราไม่มีการหลุมดำเนี่ยขออภัยครับถ้าเราไม่โดนหลุมดำเนี่ยดาเมจเราได้ถึงประมาณ2,000,000เลยนะครับอาริมาแสงนี่ก็เป็นตัวอวยของใครหลายคนนะครับเป็นแสงมืดตัวแรกของตัวไม่ใช่ตัวแรกของเกมแสงมืดที่สามารถอัญเชิญได้ตัวแรกของเกมนะครับใช้คำนี้เนาะที่สามารถอัญเชิญได้เพราะตัวแรกจริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นซาจินะครับอันนี้เป็นที่สามารถอัญเชิญได้นะก็คืออาริมาแสงนะครับเป็นตัวอวยของใครหลายคนนะครับของเหล่า CCG ทั้งหลายด้วยนะครับผมเจอเมน CCG มาดูกันว่าเราจะเป็นยังไงนะครับตี้คล้ายกันเลยนะครับผมเขายอมแพ้นะครับโอ้โหดาเมจ2,000,000เอาได้อยู่นะครับดาเมจได้อยู่แต่แพสซีฟอาริมาก็ยังแรงกว่าอยู่ดีนะครับ2,500,000นี่ครับประมาณนี้เนาะข้อดีของอาริมาเนี่ยอย่างที่เรารู้กันคือมันตีหมู่แล้วก็มันกลางโล่เนาะมันเซฟดาเมจให้เพื่อนได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ามันก็บางเนาะเมื่อกี้สังเกตได้ว่ามีโล่เหมือนกันหมดแต่พอโดนโนโลเนี่ยมันเป็นตัวแรกที่เลือดหายเยอะมากเลยนะครับก็เนาะประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นคร่าวๆตอนนี้ใครจากใช้เพชรแล้วก็ถ้าเป็นเมน CCG เนี่ยก็อดใจรอนิดนึงนะครับวีคหนึ่งเนาะหลายคนในองค์กรผมเนี่ยในอีดอกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเซฟเพชรพอตัวนะครับเพื่อที่จะไปเล่นกับตัวของอ่าอาริมะใหม่นะครับเพราะตัวมันเก่งแหละได้ชื่อว่าเป็นตัวใหม่เนาะเก่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยตัวแสงมืดเนี่ยมันทำมาค่อนข้างที่จะดีนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิเดะหรือตัวไหนเนี่ยโนโรเนี่ยผมมองว่าแสงมืดเดี๋ยวนี้เนี่ยเดฟมาทำมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็บวกกับอย่างที่ผมพูดเล่นๆไปเนาะแต่อาจจะเป็นความจริงก็คือในเรื่องของพวกแอนิเมชันต่างๆนะครับแอนิเมชันโมเดลเดี๋ยวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะครับเกมเนาะมันเหมือนกับเปลี่ยนเดฟอารมณ์แบบเปลี่ยนเดฟเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างดีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ว่าทำลวกๆส่งๆครับขนาดเป็นฟูลวันเทก็ยังยืนไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีค่าเจาะเกาะให้ค่อนข้างให้เพื่อนเยอะนะครับเนาะมีค่าเจาะเกาะให้เพื่อนค่อนข้างที่จะดีแจกจ่ายง่ายแล้วก็เพิ่มเบสสแตทด้วยนะครับอาริมะก็จะตีแรงเข้าไปด้วย
ประมาณนี้นะครับผมทีมนี่บางเฉียบเลยครับบางจริงครับบางแบบไม่จ้อจี้เลยครับบางมากนะครับ CCG นี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าบางนะครับแรงแต่บางเหมือน RO เลยครับแต่ว่าอ่า RO เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันไปสุดในเรื่องของดาเมจมากกว่านะครับ CCG มันเป็นแนวบาลานซ์เนาะระหว่างความอึดกับความแรงนะครับก็แนะนำว่าถ้าไม่อยากสุ่มเสี่ยงแพ้นะครับอย่าเล่นอันตรายครับผมบอกได้คำเดียวว่าอันตรายมากๆคือถ้าไม่ได้เจอทีมอึดเนี่ยมันก็ยังเล่นได้นะครับอ๋อแต่ถ้าเจอทีมอึดเนี่ยมันผมมองว่ามันเล่นไม่ได้แหละ มันโอกาสน้อยที่จะโอกาสแบบไม่ใช่สิโอกาสน้อยโอกาสมากที่จะโดนพลิกนะครับคืออันนี้เมื่อกี้อย่างที่เราเห็นเนาะขนาดเราบ้านล้าน 5นะครับเจอกับล้าน 3นะแต่ว่าเราก็ยังเกือบแพ้นะครับทีมมันบางแล้วประมาณนี้เนาะสำหรับอ่าตัวของอาริมะแสงก่อนอาริมะใหม่มานะครับเดี๋ยวพออาริมะใหม่มาเนี่ยผมจะลองเทสเนาะด้วยการที่เอามาแทนอาร์มอนมาดูดาเมจนะครับตอนนี้ดาเมจของอาริมะใหม่เนี่ยอาริมะแสงเนี่ยถ้าโดนหลุมดำเนี่ยเวล 1อยู่ที่ประมาณล้าน 1นะครับถ้าไม่โดนหลุมดำเนี่ยเวล 1อยู่ที่ประมาณล้าน 6ถึงล้าน 7นะครับก็อืมน่าเกลียดไหมในเมตาปัจจุบันน่าเกลียดครับแต่ถ้าพูดถึงว่าการที่มันเอามาเล่นได้เนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าทีมคุณก็ต้องพร้อมในระดับหนึ่งเนาะถ้าใครจะเล่นนะครับถ้าใครคิดจะเล่นก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้คร่าวๆนะครับก็ไว้เดี๋ยวมีทีมใหม่แปลกๆก็ผมจะมาลองให้เนาะแต่ว่าขอเป็นทีมที่เล่นได้นิดนึงนะครับก็บางคนก็แบบอยากให้เล่นทีมกระโดดเปิด3เทิร์นเงี้ยคือมันไม่เหมือนเกมอื่นๆที่แบบว่าตัวละครเนี่ยมันเก่งนะครับตัวละครเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องพึ่งทีมนะครับ ต้องแบบมีตัวนั้นตัวนี้ตัวโน้นเพื่อให้มันเก่งที่สุดเนาะบางคนอยากให้แบบเล่นดาเมจเปิดเทิร์นเนี่ยมันเล่นได้แหละครับแต่ผมมองว่ามันเป็นอะไรเล่นการเล่นที่ค่อนข้างยากนะครับนะก็ใครอยากดูทีมไหนหรืออยากดูแนวไหนก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์พูดคุยกันใน Facebook ใน YouTube ได้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ